สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นมิสแกรนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งซุปเปอร์ตังค์เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่เป็นไรเลยจริงๆแต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยจริงๆนะคะจากสาเหตุเรื่องราวที่บอสเซ็งแอดมินใช้ว่าเซ็งแล้วเป็นใครก็เซ็ง ที่พี่กบพี่คิมจะไปทำงานร่วมกับเวทีมิซูปราไทยแลนด์แอดมินพูดง่ายๆกันซูปราไทยแลนด์เนาะโดยพี่กบพี่คิมบอกว่าไปในฐานะที่ปรึกษาไม่ได้มีส่วนร่วมลงทุนอะไรกับใครเขาเลยถือว่าน้องอแมนด้าให้เกียรติแกแบบสูงที่สุดแค่นั้นเองไปช่วยลูกสาวแค่นั้นนะคะแล้วก็ในกองก็คือน้องอแมนด้าเป็น ND แล้วก็มีพรฟ้ากับแพรวนิชได้เป็นผู้จัดการกองด้วยบอสเคืองมากสาเหตุหลักๆที่แกเคืองก็คืออพรฟ้าคือมีเรื่องมีราวกับแกคือปกติแอดมินก็ไม่ได้เป็นคนดูนางงามมานานมากนะแต่แอดมินจะสังเกตว่าเวลาแกพูดถึงพรฟ้าทีไรแกจะชอบเหมือนกับโยงไปเรื่องที่พรฟ้าเคยถูกจับเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงกับยาเสพติดจะอย่างนี้ประจำเลยซึ่งตอนนั้นแอดมินก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแกจะต้องแบบว่าไปขุดเรื่องราวของพรฟ้าขึ้นมาเล่นประจำทั้งที่ตอนหลังรู้สึกว่าพรฟ้าเขาได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากเคสนั้นใช่ไหมจนมาล่าสุดเรื่องเนี้ยถึงได้รู้ว่าเขามีเรื่องมีราวกันมานานมากแล้วระหว่างพรฟ้ากับบอสตั้งแต่ปี14หรือปี2557ย้อนกลับไปก็10 ปีที่แล้วมีเรื่องมีราวกันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะแล้วบอสก็เลยไม่ชอบพูดตรงๆเลยไม่ชอบที่พี่คิมกับพี่กบจะไปทำงานกับคนนี้เพราะว่าเป็นคนที่เคยไม่ถูกกับบอสแอดมินใช้คำนี้แล้วไม่ถูกกับบอสเลยเคืองและแอดมินก็เลยพยายามรู้ว่าอยากจะรู้ว่าเขาไม่ถูกกันเรื่องอะไรบอสก็เหมือนกับเคยมีคดีนั่นโน่นนี่วันนี้เรามาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันก็แล้วกันแอดมินจะบอกว่าปี57ปี58ปี59บอสนวัตกับพรฟ้าเกิดวิบากกรรมในชีวิตเยอะมากจริงๆไม่รู้ไปทำอะไรกันมานะปี57 58 59เกิดวิบากกรรมในชีวิตเยอะมากเดี๋ยวเป็นสเต็ปไปเลยแล้วกันนะเรื่องราวตอนนั้นบอสนวัตเพิ่งจะก่อตั้งมิสแกรนใหม่ๆมิสแกรนไทยแลนด์คือแอดมินพูดตรงๆเลยนะมันเป็นงานหินนะมันเป็นงานหินที่จะตั้งเวทีการประกวดนางงามในประเทศไทยแล้วแบบว่าไปดีลแต่ละจังหวัด77จังหวัดให้มาจัดคนส่งประกวดแล้วแต่ละ77จังหวัดก็ต้องประกวดในเวทีของตัวเองให้แล้วเสร็จก่อนด้วยถึงจะคัดตัวแทนมาประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยบอสก็ต้องไปดีลกับหลายๆประเทศทั่วโลกให้ส่งนางงามมาประกวดเป็นเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์คือพูดง่ายๆแกเป็นคนแบบว่าออกแนวอย่างนี้เลยนะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเข้าใจปะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำไอ้แผนการอันเนี้ยแค่คิดเราก็เหนื่อยแล้วว่าตัวเองเข้าใจปะแค่เราคิดโอ้ยให้77จังหวัดแต่ละจังหวัดจัดการประกวดก็เหนื่อยแล้วต้องไปดิว77จังหวัดพอจัดการประกวดเสร็จแล้วแต่ละจังหวัดส่งคนมาประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็งานช้างอีกยังไม่จบประกวดระดับโลกอีกคิดว่าช่วงที่ตั้งมิสแกรนด์ขึ้นมาใหม่ๆคิดว่าแกจะเหนื่อยขนาดไหนอะแอดมินแค่จินตนาการก็แบบเหนื่อยแสนสาหัสซึ่งแอดมินถ้าคำนวณไม่ผิดแอดมินว่าในเวลานั้นบอสน่าจะอายุ40ปลายหรือเปล่าคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วแกน่าจะอายุ40ปลายคือคนอายุ40ปลายเนี่ยบางคนสภาพร่างกายไม่ค่อยไหวแล้วนะเริ่มใช่ไหมแต่บางคนก็ยังคล่องแคล่วว่องไวอยู่แต่ไอ้ภารกิจอันนี้คือเหนื่อยและหนักแอดมินถึงมาเข้าใจว่าทำไมพอถึงประเด็นเรื่องการเปิดการซื้อขายหุ้นมิสแกรนด์บอสถึงฝันไกลจะไป NASDAQ เพราะแกเป็นคนกล้าฝันแกทำสำเร็จมาแล้วกับเวทีมิสแกรนด์ดังไปทั่วโลกแกทำปีแรกปี2ปี3มันก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกคือมันก็ยังล้มลุกคลุกคลาน
แกมาเปรี้ยงจริงๆนะเอาให้แอดมินคิดว่าเปรี้ยงสุดๆจริงๆก็ไอ้10 ปีมิสแกรนอันนั้นนะที่ได้อิงฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ดังขึ้นมาเลยจนปีล่าสุดเนี้ยปีล่าสุดนี้ที่เวที Miss Universe ทำได้ไม่ดีแล้วแกก็โดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจริงๆคือปีนี้แกเป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะเวที Miss Grand Inter โอเคป่ะแกสู้ของแกมาเลือดตาแทบกระเด็นโอ้โหแอดมินเข้าใจนะคือแสนสาหัสอะและตอนนั้นคนที่เป็นกองหนุนแกอีกด้านหนึ่งก็คือทีมภูเก็ตโตด้วยกันมาเลยทีมภูเก็ตนะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวย้อนหลังกันดีกว่าว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นในปีนั้นทำไมแกถึงบอกว่าแกเกือบไปไม่รอดแล้วกับเวทีมิสแกรนด์น่าสนใจนะอันนี้เดี๋ยวข่าวกล่าวมาให้กันฟังนะคะรูปที่เห็นอยู่นี้โอ้โหพรฟ้าสวยนะย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนี้พรฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วคะจะ30ยัง30แล้วเนอะน่าจะ30หรือ30ต้นๆใช่ไหมย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วยังอ้อมากพรฟ้าไหนหน้าเขาสวยจริงอายุน่าจะ20-21สวยมากเขาบอกอันนี้ของวันที่12 มิถุนายน 2557 12 มิถุนายน 2557มีข่าวออกมาบอกว่าบริษัท Organizer เจ้าของสิทธิ์ประกวด Miss Earth ฟ้องแพ่งนวัดอิสระไกรศรีพิธีกรชื่อดังอ้างสิทธิ์จัดการประกวด Miss Earth ซ้ำซ้อนเรียกค่าเสียหาย48 ล้านและขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวทำไมเขาถึงไปอ้างว่าบอสจัดประกวด Miss Earth ซ้ำซ้อนล่ะเพราะตอนนั้นบอสตั้ง Miss Grand มาแล้วไม่ใช่เหรองงไหมลองมาดูกันนะเขาบอกว่าที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนะคะนางสาวกันดาพรสิริเยี่ยมกรรมการบริษัท Organizer IQ จำกัดเป็นบริษัทที่ได้รับสิทธิ์จัดประกวด Miss Earth Thailand ประจำปี 2556 ถึง 2560 พร้อมด้วยนางสาวปุณิกากุลสุนทรรัตน์หรือน้องพอลลี่ตอนนั้นเขาชื่อว่าพอลลี่ไม่ได้พรฟ้าเนาะพร้อมด้วยนางสาวปุณิกากุลสุนทรรัตน์หรือน้องพอลลี่รองอันดับ2 Miss Earth ประจำปี 2013 ตอนนั้นน้องพอลลี่หรือพรฟ้าเนี่ยได้เป็น Miss Earth Water นะคะ Miss Earth Water แล้วก็ทนายความเข้ายื่นฟ้องนวัดอิสระไกรศรีเป็นจำเลยหมายเลขที่1แล้วก็บริษัท Holiday Television จำกัดเป็นจำเลยที่2เรื่องการละเมิดเรียกค่าเสียหายทันที48 ล้านบาทจากการใช้สิทธิ์จัดประกวด Miss Earth Thailand 2014 โดยไม่สุจริตทำให้โจทก์ซึ่งปัจจุบันได้รับสิทธิ์จัดประกวดแต่เพียงผู้เดียวได้รับความเสียหายเพราะว่าจำเลยทั้งสองอ้างว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์จัดการแถลงข่าวประกวด Miss Earth Thailand 2014 คือตอนนั้นแอดมินอ่านแล้วงงคือบอสเขาอ้างสิทธิ์จัดการแถลงข่าวประกวด Miss Earth Thailand ด้วยเหรอคะคือมันไปอ้างสิทธิ์ประกวดซ้ำซ้อนกับทาง Organizer IQ เหรอคะเดี๋ยวดูกันไปนะและหลังจากนั้นทางโจทก์ก็ได้ยื่นคำขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราวแล้วก็ห้ามบอสนวัดเอาชื่อการจัดประกวด Miss Earth Thailand 2014 ไปใช้เป็นชื่อพ่วงในการประกวดคัดเลือกตัวแทน Miss Grand 2014 ที่บอสเตรียมจะจัดการประกวดรอบตัดสินศาลก็ได้ประทับรับฟ้องไว้เป็นคดีนะคะส่วนคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลนางสาวกันตาพรเปิดเผยพร้อมแจกเอกสารระบุรายละเอียดที่มาของการฟ้องคดีนี้บอกว่านวัดเคยติดต่อขอซื้อสิทธิ์จัดประกวด Miss Earth กับทางบริษัทโดยได้เสนอผลประโยชน์ให้จำนวนมากแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ขายสิทธิ์ให้และบอกบอสนวัดไม่ให้นำไปรวมกับการประกวด Miss Grand Thailand โดยเด็ดขาดเนื่องจากทางบริษัทของตนเนี่ยมีความพร้อมในการจัดการประกวดอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าบอสนวัดกลับไปแถลงข่าวจัดการประกวด Miss Grand Thailand และการประกวด Miss Earth Thailand 2014 โดยอ้างว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์จัดการประกวด Miss Earth Thailandทั้งที่ทราบมาตลอดว่าสิทธิ์ในการจัดประกวด Miss Earth Thailand เป็นของบริษัท
Organizer IQ แห่งนี้โดยชอบด้วยกฎหมายทางด้านนางสาวกันตาพรท่านนี้นะคะกันดาพรนางสาวกันดาพรท่านนี้ก็เลยส่งใบรับรองสิทธิการจัดประกวดและเอกสารขอให้หยุดการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิการจัดงานและการคัดเลือกตัวแทน Miss Earth Thailand 2014พร้อมทั้งขอให้หยุดการประชาสัมพันธ์ว่าเป็นผู้มีสิทธิส่งตัวแทนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประกวด Miss Earth ในระดับนานาชาติด้วยแต่บอสนวัตกลับยืนยันจะจัดการประกวด Miss Earth Thailand ต่อไปและปฏิเสธแสดงเอกสารสิทธิ์ให้ทราบโดยอ้างว่าเป็นความลับธุรกิจก็เลยนำเรื่องนี้มาฟ้องร้องต่อศาลนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ทาง Organizer IQ ได้รับความเสียหายมากเพราะได้มีการเจรจาทางธุรกิจกับผู้สนับสนุนการประกวดไปแล้วและมีกำหนดการแถลงข่าวจัดประกวด Miss Earth Thailand ในวันที่ 5 สิงหาแต่เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นทำให้ผู้สนับสนุนหรือพวกสปอนเซอร์ไม่มั่นใจก็เลยยืนยันว่าทาง Organizer IQ ได้จัดประกวด Miss Earth Thailand ตามกฎกติกาของสำนักงานใหญ่ที่ฟิลิปปินส์ไม่ได้ผิดข้อตกลงใดๆและไม่มั่นใจว่าคู่กรณีมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนหรือไม่ก็ขอให้คู่กรณีคือบอสนำเอกสารสิทธิ์มาแสดงหากทางบอสนวัตติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยก็ยินดีที่จะเจรจากันคือแอดมินอ่านแล้วสรุปได้ความว่าคือตอนนั้นเหมือนกับว่าทางบริษัท Organizer IQ แห่งนี้เขาบอกว่าเขาได้สิทธิ์จัดการประกวด Miss Earth Thailand ใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับประมาณว่าบอสก็มาติดต่อขอซื้อสิทธิ์จัดการประกวด Miss Earth กับทางบริษัทนี้ก็เสนอผลประโยชน์ให้จำนวนมากแต่ทางบริษัทไม่ได้ขายสิทธิ์ให้แล้วก็บอกกับบอสนวัตด้วยบอกว่าอย่าเอาไปเชื่อมโยงกับการประกวด Miss Grand Thailand โดยเด็ดขาดนะคือ Miss Earth ก็ส่วน Miss Earth Miss Grand ก็ส่วน Miss Grand และฉันไม่ให้สิทธิ์เธอในการจัดประกวด Miss Earth อะไรด้วยแต่ปรากฏว่าบอสก็ได้แถลงข่าวจัดการประกวด Miss Grand กับการประกวด Miss Earth Thailand โดยอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิทธิ์การประกวด Miss Earth Thailand ในปี 2014 อันนั้นทางบริษัทOrganizer IQ ก็เลยควงน้องพอลลี่ซึ่งตอนนั้นมีตำแหน่งเป็น Miss Earth Water เนี่ยมาฟ้องร้องศาลแล้วก็บอกให้ศาลเนี่ยช่วยคล้ายๆกับว่าช่วยระงับกิจกรรมของทางเวที Miss Grand ซึ่งณเวลานั้น Miss Grand Thailand ณเวลานั้นเขากำลังจะจัดประกวดรอบไฟนอลอยู่แล้วอ่ะเหมือนกับว่าเขามาฟ้องร้องศาลให้ระงับการจัดประกวด Miss Grand ด้วยซึ่งถ้าศาลตัดสินให้ระงับการจัดประกวด Miss Grand ซึ่งมันกำลังจะเข้าสู่รอบไฟนอลอยู่แล้วและถ้าเกิดระงับไปเนี่ยบอสเสียหายใหญ่โตมากตัวเองบอสเสียหายใหญ่โตมากคือเป็นเคสออกแนวแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆเพราะว่าท้ายสุดบอสได้จัดถ้าปีนั้นบอสไม่ได้จัดตามสมมติว่าศาลตัดสินให้ไม่ได้จัดเสร็จเลยทุกอย่างเสร็จนะคะก็อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไงก็มีคนถามสมัยนั้นนะถามบอกว่าทำไมพี่นวัดที่จัดงานประกวดให้ช่อง7ทำแบบนี้ล่ะคะโดนฟ้องเลยสมัยนั้นมีคนถามแล้วก็มีคนมาตอบอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าก็กองประกวด Miss Earth เขาให้คุณนวัดหาตัวแทนเองนี่คะแล้วเขาก็ประกาศในแฟนเพจเขาอย่างเป็นทางการว่าผู้ได้ลิขสิทธิ์ในประเทศไทยปี 2014 คือคุณนวัดด้วยแสดงว่ามันขัดแย้งกันอยู่เนาะเพราะบอสบอกว่าเขาได้สิทธิ์แต่ทาง Organizer IQ บอกว่าไม่ได้ให้สิทธิ์แก่บอสอะไรประมาณเนี้ยแล้วยังจะฟ้องศาลให้ระงับกิจกรรมของทางเวที Miss Grand Thailand ด้วยเพราะว่าทั้งที่ถ้าโดนระงับไปเนี่ยบอสเสียหายมากเลยเพราะกำลังจะเข้าสู่การประกวดรอบไฟนอลแล้วปรากฏว่าบอสก็หอบหลักฐานฟ้องกลับนะคะบอกว่าอย่างนี้หลังจากที่บอสนวัตถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์การจัดงาน Miss Earth Thailand ล่าสุดบอสก็หอบหลักฐานสัญญาฉบับจริงมาโชว์ฟ้องกลับเรียก100 ล้านเลยเนี่ยค่ะหลังจากนางสาวกันดาพรสิริเยี่ยมกรรมการบริษัท Organizer IQ ยื่นฟ้องบอสนวัต
ฐานใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตแล้วก็ละเมิดสิทธิ์การจัดงาน Miss Earth Thailand เรียกค่าเสียหาย48ล้านบาทในวันถัดมาบอสก็ได้เปิดแถลงข่าวที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์โดยบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเคยใช้คำว่าเคยนะฝ่ายตรงข้ามเคยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงแต่ไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์เป็นรายปีทำให้บริษัทแม่ที่ฟิลิปปินส์ตัดออกจากสัญญาโดยอัตโนมัติและที่ผ่านมาคู่กรณีเนี่ยก็คือทาง Organizer IQ คนนี้กันดาพรคนนี้ร้องขอเอกสารสิทธิ์คืนและข่มขู่มาตลอดเวลาก่อนที่จะเซ็นสัญญาทาง Miss Earth บริษัทใหญ่ในฟิลิปปินส์ตัดสินใจจะให้ไดเรคเตอร์ผมและยกเลิกสัญญากับทางเจ้าเดิมเพราะเจ้าของเดิมทำผิดสัญญายกตัวอย่างคือ 1. ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เดือนมกราคมของทุกปีแต่เขาไม่จ่าย 2. ทางฟิลิปปินส์ให้สิทธิ์ถึงเดือนกุมภาพันธ์แต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆก็เลยมีการยกเลิกสัญญาฉบับนั้นโดยอัตโนมัติไปเลยแล้วทางฟิลิปปินส์เคยขอประวัติตัวแทนประเทศไทยที่ไปประกวดปีก่อนแต่ทาง Organizer IQ ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาบอสยังหอบเอกสารหลักฐานฟ้องกลับคู่กรณีคดีแพ่งในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์และหมิ่นประมาทเรียกร้องค่าเสียหาย100ล้านบาทและก็ยังดำเนินคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทและการกล่าวร้ายซึ่งหน้าโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือเอกสารที่ทางคู่กรณีได้ส่งมาด้วยแอดมินเข้าใจละทำไมมันอ้างสิทธิ์ซ้ำซ้อนกันเพราะว่าเจ้า Organizer IQ เนี่ยใช่เดิมทีเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จัดประกวด Miss Earth Thailand แต่ทางกองแม่ในฟิลิปปินส์บอกว่าเขาไม่ได้จ่ายคือมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ไม่ได้ทำตามสัญญาบางข้อก็เลยติดต่อมาทางบอสให้บอสเป็นคนจัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทางนั้นก็เลยไม่ยอมก็เลยเหมือนกับมาข่มขู่เข้าใจละและท้ายสุดบอสก็เลยหอบหลักฐานฟาดกลับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยถ้า Organizer IQ เนี่ยทำให้ศาลเชื่อว่าคดีนี้มันมีมูลทำให้ศาลเชื่อได้สำเร็จและศาลสั่งระงับการจัดประกวด Miss Grand Thailand จริงบอสแย่เลยนะปีนั้นเข้าใจไหมเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน Miss Grand ก็เหมือนเพิ่งตั้งไข่แล้วแบบถ้าถูกศาลระงับเพียงอีกไม่กี่วันจะจัดการประกวดไฟนอลแล้วอะเสร็จเลยนะแต่นี่บอสรอดมาได้เส้นยาแดงผ่าแปดไม่ใช่แบบโชคช่วยหรืออะไรหรอกแอดมินว่าเกิดจากความถูกต้องมากกว่าเพราะว่าบอสหอบเอกสารมาเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆว่าก็กองแม่เขาให้ฉันทำแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเธออะไรประมาณนี้มากกว่าบอสก็เลยผ่านมาได้จากเหตุการณ์ตรงนั้นแต่เหมือนมีคนบอกแอดมินในแฟนคลับบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่ทางบริษัทคู่ตรงข้ามเขาจูงน้องพรฟ้าในเวลานั้นก็ยังเด็กมากนะน่าจะ20-21จูงน้องพรฟ้าไปรุมบี้บอสด้วยเนี่ยน้องพรฟ้ากระทืบเท้าแล้วบอกด้วยหรอคะว่าจะไม่ยอมให้มิสแกรนด์ได้เกิดจริงหรอแอดมินก็ไม่ได้ตามข่าวนี้มาก่อนมันมีเหตุการณ์นี้จริงหรือเปล่าคะแต่แอดมินเห็นแล้วน้องพรฟ้ายุคนั้นสวยเนาะแล้วก็ท้ายสุดก็คือแอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจบเรื่องราวนี้มันจบยังไงนะตกลงว่าบอสได้เงินจาก Organizer IQ 100 ล้านตามที่บอสฟ้องกลับหรือเปล่าหรือมันจบยังไงไม่รู้จริงรู้แต่ว่าแกก็จำได้แหละว่าใครเคยทำอะไรกับแกไว้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อปี57ใช่ไหมเมื่อปี57ตอนนั้นน้องพรฟ้าสวยมากสวยจริงแล้วพอปี58ปรากฏว่ามีข่าวอันนี้ขึ้นมาเลยคือเป็นข่าวนางงามมั่วยาโดนจับเป็นข่าวนางงามมั่วยาโดนจับก็คือน้องพรฟ้าเนี่ยเขาพาดหัวไปเลยนะตำรวจทลายปาร์ตี้ยาเคจับนางงามรองมิสอินเตอร์2014พอลลี่ปุณิกามั่วสุมเพื่อนชายหญิงพร้อมดารานางร้ายละครทีวีช่องดัง
เนี่ยคือพอปีก่อนใช่ไหมก็ยังควงคู่กับทาง Organizer IQ มาฟ้องบอสแล้วพออีกปีนึงถัดมามีข่าวนี้ขึ้นมาเลยตัวเองอันนี้ที่ไหนลงล่ะไม่รู้หนังสือพิมพ์ฉบับไหนอะตัวเองแล้วก็มีคนมาเขียนอย่างนี้ด้วยนะมาเขียนบอกว่าจะไปซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้วเผาไปพร้อมพริกกับเกลือทำร้ายนางงามที่กูชอบอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงก็บอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ตอแหลมากค่ะเรื่องดีๆไม่เห็นสื่อจะนำเสนอวันๆหาแต่ข่าวเสื่อมเสียดูจากข่าวจากหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวไม่ดีทั้งนั้นเลยช่วยส่งเสริมคนดีมีไหมจะเขียนหนังสือถึงคสช.ในฐานะที่เป็นเยาวชนของชาติอยากให้มีการปรับปรุงสื่อบอกเลยปรี๊ดมากอีกอันนึงบอกหนูอายฟิลิปปินส์ยุคนั้นแล้วก็บอกว่าคสช.ควรปรับปรุงสื่อค่ะให้นำเสนอแต่เรื่องดีๆเปิดมาแต่ละวันมีแต่ข่าวเสียๆหายๆอันนี้ก็บอกว่ารักพี่พอลลี่เสมอต่อให้พี่ฆ่าคนตายหนูก็รักยุคนั้นเมื่อก็เกือบ10 ปีก่อนโอ๊ยพรฟ้าสวยว่ายุคนั้นจริงๆสวยจริงแต่นางไปอย่างนั้นจริงเหรอเนี่ยภาพจากข่าวโอ๊ยนางอ้วนขึ้นนะในรูปเนี้ยหน้าท้องเบ้อเร่อเลยท้องกลมปึ๊กเหรอตอนนั้นนะเป็นข่าวแล้วปรากฏว่าหลังๆคือคดีมันพลิกคดีพลิกกลายเป็นว่าน้องพรฟ้าเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะเป็นผู้บริสุทธิ์อืมอันนี้ในนี้เขาบอกว่ามาดูจากทีวีพูปีนั้นเขาเขียนอย่างนี้เขาบอกว่าตอนนั้นหลักฐานมัดตัวจับนางงามพอลลี่ปุณิการองมิสอินเตอร์2014มั่วสุมเสพยาเป็นเรื่องเป็นราวทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยได้บุกจับมั่วสุมแก๊งมั่วสุมยาเสพติดโดยหนึ่งในนั้นพบนางงามที่เคยสร้างชื่อให้ประเทศไทยในระดับนานาชาติคือพอลลี่ปุณิกากุลสุนทรรัตน์รองอันดับ2มิสอินเตอร์เนชั่นแนล2014โอ้ยแสดงว่าพรฟ้าเคยได้หลายรางวัลในเวทีนางงามระดับโลกเนาะเนี่ยเคยได้รอง2 Miss International 2014แล้วตอนประกวด Miss Earth ก็ประกวด Miss Earth ก็ได้เป็น Miss Earth Water ด้วยใช่ไหมเฮ้ยโหแสดงว่าเขาไม่เบานะพรฟ้ามึงก็เพิ่งเห็นเนาะไปคว้ารางวัลเยี่ยมมาทั้งนั้นเลยอาจจะไม่ได้คว้ามงใหญ่จริงแต่แบบเนี่ยได้รอง2 Miss International 2014แล้วก็เคยเป็น Miss Earth Water ด้วยเนาะเนี่ยค่ะขณะยังดำรงตำแหน่งรองอันดับ2 Miss International อยู่ด้วยนะก็ถูกจับในข้อหามั่วสุมเสพยาเลยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจพบกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงกำลังมั่วสุมปาร์ตี้เสพยาเคจำนวน11 คนในห้องเช่ารายวันย่านถนนประดิษฐ์มนูธรรมตอนนี้ยังไม่มีการแถลงใดๆจากต้นสังกัดของพอลลี่แต่ตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหามั่วสุมเสพติดต่อไปพอลลี่ปุณิกากุลสุนทรรัตน์เคยประกวด Miss Universe Thailand 2013ติดรอบ44คนสุดท้ายหลังจากนั้นก็ไปคว้า Miss Earth Thailand 2013และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Earth 2013จนคว้าตำแหน่ง Miss Earth Water หรือรองอันดับ2มาครองก่อนที่จะสละสิทธิ์ตำแหน่งเพื่อไปเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งในการประกวด Miss International 2014และคว้ารอง2มาครองในที่สุดแอดมินยอมรับแอดมินเห็นแล้วสวยจริงตอนเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเกือบ10 ปีก่อนพรฟ้าสวยจริงน่ารักสวยเลยแหละสวยเลยแต่หุยพอมาเจอข่าวอย่างนี้ก็เนาะแกสวยนะสมัยนั้นสวยดูก่อนนะคะอืมอ๋อตอนนั้นอายุ22 ปีเอง22 ปีแต่ตอนหลังก็คือเป็นผู้บริสุทธิ์เนาะเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่รู้สึกตอนหลังยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะก็ไม่รู้ว่ายังไงกันนะคะแล้วพอปีถัดมาอ่ะจากปี58ที่ฟ้องร้องกันเรื่องลิขสิทธิ์ Miss Earth Thailand ใช่ไหมแล้วพอปี57จากปี57ที่ฟ้องร้องกันเรื่องลิขสิทธิ์ Miss Earth Thailand แล้วพอปี58น้องพรฟ้าเนี่ยก็ถูกจับ
ในข้อหามั่วสุมเสพยาแต่ว่าตอนหลังก็ได้รับการประกาศออกมาว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะคะและพอปี59บอสขโมยขึ้นบ้านจ้านี่ได้เห็นข่าวนี้สองโจรนั่งคัมรี่ย่องงัดบ้านบอสนวัตกวาดของหรูไปกว่า10 ล้านวงจรปิดจับภาพชัดเจนตอนนั้นบอสก็หล่อนะเนี่ยแกยังดูเป็นคนมีไฟเนอะแกดูเหมือนคนหนุ่มทั้งที่ตอนนั้นแอมว่าแกน่าจะ40ปลายแล้วป่ะคะเนี่ยเขาบอกว่าบอสนวัตดาราพิธีกรชื่อดังเดินทางเข้าพบตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันหลังถูกคนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่า2 คนขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล Toyota Camry สีดำเข้ามาก่อเหตุบุกเข้าบ้านพักเพื่อเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินที่สูญหายมีทองรูปพรรณแหวนเพชรนาฬิกาแบรนด์หรูเงินสดและอื่นๆรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทแต่จนตอนนี้แกเป็นคนไม่เก็บสะสมพวกนี้เลยเนอะหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนอะแกบอกแกไม่ใส่นาฬิกาอีกเลยหลังจากของพวกนั้นหายเหตุเกิดในหมู่บ้านธนาซิตี้หมู่บ้านดังนะหมู่บ้านดังทำไมโจรเข้าไปงัดได้อย่างงงปกติถ้าหมู่บ้านดังมันต้องมียามอะไรเข้มงวดหรือเปล่าคะเหตุเกิดในหมู่บ้านธนาซิตี้ถนนบางนาตราดหมู่4ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยภาพวงจรปิดภายในบ้านพักสามารถจับพฤติกรรมคนร้ายได้อย่างชัดเจนซึ่งจนถึงตอนนี้เหตุการณ์นี้เมื่อปี59จนถึงตอนนี้รู้สึกแกก็ยังอยู่บ้านนี้หลังเดิมนะมินจำได้บ้านแกออกแนวทรงคฤหาสน์จริงๆนะและข้างในมีเครื่องประดับออกแนวตกแต่งสไตล์หลุยอันเคยเห็นอยู่เนี่ยแหละบ้านหลังนี้แหละตกแต่งสไตล์หลุยอย่างดีเลยไม่รู้แกอยู่กับใครเนาะอยู่คนเดียวหรือเปล่าแกน่าจะอยู่คนเดียวเพราะว่าถ้าบ้านเป็นคฤหาสน์แล้วมีคนพลุกพล่านแอดมินว่าโจรไม่น่าจะกล้ามาแต่แอดมินว่าแกน่าจะอยู่กับคนงานคนใช้ของแกนะคนร้ายได้ใช้รถเก๋ง Toyota Camry สีดำขับวนเวียนไปมาเพื่อสังเกตการณ์นะคะจนกระทั่งเวลาประมาณบ่าย3ก็ได้จอดริมถนนด้านนอกซึ่งติดกับกำแพงบ้านก่อนที่1ในคนร้ายที่นั่งในเบาะหน้าจะเปิดประตูรถปีนขึ้นกำแพงของบ้านพักเพื่อเข้ามาภายในบ้านอันนี้งงมากแล้วยามไม่เห็นเลยเหรอหมู่บ้านนี้ดังนะธนาซิตี้แสดงว่ายามนี่รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่างงมากภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคนร้ายเป็นชาย1 คนอายุประมาณ 20-35 ปีแต่งตัวมิดชิดปิดบังใบหน้าปีนเข้ามาในบ้านกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดแล้วพอคนร้ายเห็นกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งภายในบ้านพักและรอบๆทั้งหมด12 ตัวก็เลยทำให้คนร้ายหยุดชะงักและพยายามเดินเลี่ยงมุมกล้องเพื่อหาทางเข้าไปในบ้านจนสามารถใช้ไขควงงัดขอบหน้าต่างไม้ด้านหลังบ้านซึ่งเป็นห้องน้ำชั้นล่างใช้ไขควงงัดขอบหน้าต่างไม้ด้านหลังบ้านหรอซึ่งเป็นห้องน้ำชั้นล่างแล้วคนร้ายก็แบบชำนาญมากเลยหลังจากนั้นเดินเข้ามาภายในบ้านและพอสังเกตเห็นมีกล้องวงจรปิดอีกก็เลยย้อนกลับไปหลบมุมกล้องอีกนะคะแล้วก็ย่องเบามาที่ราวบันไดทางขึ้นชั้น2ของบ้านใช้วิธีการปีนขึ้นตามราวบันไดแทนที่จะเดินเท้าขึ้นบันไดตามปกติเพื่อไม่ให้ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ในที่เกิดเหตุเฮ้ยน่ากลัวมากโอ้โหมืออาชีพเลยนี่ว่าใช้วิธีปีนขึ้นตามราวบันไดแทนที่จะเดินเท้าขึ้นบันไดตามปกติคาดว่าวางแผนมาอย่างดีไม่ให้ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ในที่เกิดเหตุก็ปีนขึ้นมาตรงราวบันไดขึ้นมาชั้น2ได้สำเร็จคราวนี้ก็ถูกกล้องวงจรปิดจับภาพใบหน้าได้ชัดเจนเลยซึ่งคาดว่าผ้าที่ปิดบังใบหน้าจะหลุดออกจนมองเห็นหน้าคนร้ายได้จากนั้นคนร้ายได้เปิดห้องพักห้องแรกซึ่งบอสใช้เป็นห้องเลี้ยงแมวคนร้ายเห็นว่าภายในห้องไม่มีอะไรก็เลยเดินเข้าห้องนอนของบอสซึ่งปกติจะไม่ได้ปิดประตูห้องนอนแต่อย่างใดคนร้ายเลยเข้าห้องง่ายดายเลยแล้วก็เข้าไปเอาทรัพย์สินที่เก็บรวบรวมไว้ภายในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งภายในห้องพักมีทั้งแหวนเพชรทองรูปพรรณมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ไว้รวมแล้วกว่า50 บาทหมายถึงแหวนเพชรทองรูปพรรณมรดกจากคุณพ่อคุณแม่รวมกันทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักทองทั้งหมด50 บาท
นาฬิกาหรูราคาเรือนละหลายแสนอีกจำนวน7เรือนและเครื่องประดับอื่นๆที่มีมูลค่าอีกจำนวนหนึ่งรวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทใช้เวลาลงมือก่อเหตุประมาณ40นาทีเข้าใจว่าคนร้ายเป็นมืออาชีพมากในการก่อเหตุวางแผนมาอย่างดีนาฬิกาที่เอาไปมีแต่แบบมียี่ห้อและราคาแพงมากเรือนไหนที่ราคาไม่แพงก็จะไม่เอาไปแต่เรือนที่ราคาแพงบอสยังบอกอีกว่าบอสเป็นหนึ่งในผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า3หลังของบ้านพักหรูในโซนนี้ที่ถูกคนร้ายเข้ามาก่อเหตุมองว่าระบบความปลอดภัยของหมู่บ้านไม่มีเลยตั้งแต่ทางเข้าออกทุกทางที่เชื่อมต่อมายังโซนบ้านหรูซึ่งในละแวกนี้ส่วนใหญ่มีดารานักการเมืองรวมถึงนักธุรกิจต่างๆที่บ้านค่อนข้างมีฐานะและทรัพย์สินจำนวนมากแต่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีคนร้ายก็เลยเข้าออกภายในโซนดังกล่าวได้แล้วยังกล้าลงมือก่อเหตุในเวลากลางวันด้วยโอ้ยน่ากลัวมากคือไม่รู้ท้ายสุดจับได้หรือเปล่านะตัวเองไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่านี่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าโอ้แกโดนอย่างนี้แต่แกก็ยังอยู่หมู่บ้านนี้อยู่นะอันจำได้เพราะเคยเห็นอิงฟ้าชาลอตไปหาแกที่บ้านก็ยังเป็นบ้านหลังนี้แหละแสดงว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นแกไม่ได้จ้างแม่บ้านด้วยหรอเหมือนบ้านมันว่างไม่มีคนอ่ะเพราะแกก็ต้องมาทำงานใช่ไหมเออถ้าบ้านมีแม่บ้านมีอะไรบางทีก็ยังพอได้เนอะแต่ตอนแอดมินเห็นตอนที่อิงฟ้าชาลอตไปเยี่ยมแกรู้สึกมีแม่บ้านอยู่แล้วนะมีแม่บ้านมีอะไรอย่างนี้อุ้ยแสดงว่าแกอยู่คนเดียวเนาะแล้วแบบโดนเลยแล้วแกบอกหลังจากนั้นแกไม่สะสมวัตถุอะไรเลยเข็ดอันนี้มีก็เอามาเล่าฝากกันว่ามันเป็นอย่างนี้มีหลายเรื่องราวก็สมควรแหละที่แกจะโกรธตอนนั้นเพราะว่ามิสแกรนเกือบเละเลยอ่ะถ้าฟ้องแล้วเกิดศาลแบบให้ระงับกิจกรรมของมิสแกรนไว้ก่อนถ้าศาลทำตามที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกนะคืออาจจะแบบยังไม่รู้หรอกใครถูกใครผิดแต่ระงับกิจกรรมไว้ก่อนโดนเลยที่ยังดีที่ไม่โดนนะคะโอเควันนี้เอมี่ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะสวัสดีค่ะ